อย่างหนึ่งค่ะคำว่า limited edition คือแบบมัน limited เหรอต้องซื้อสิขวดนี้ค่ะแล้วก็เอาโคโคนัทเมื่อกี้นี้ชุดนอนด้วย2ชุดค่ะของเราต้องใช้ของเราต้องมีแล้วคิดว่าแพงควรจะเข้าแพ็กเกจไหนดีค่ะ ตอนนี้แพงคิดว่าตัวเองควรจะเป็น ultimate fresh เลยสวัสดีค่ะตายแล้วแอบตามมาหรือเปล่าเนี่ยพอดีเพิ่งเสร็จงานค่ะก็เลยต้องแวะมาที่นี่นิดนึงเพราะอะไรรู้ไหมคะเขามีแคมเปญพิเศษ The Line of Beauty ค่ะสาวสวยอย่างเรานะคะก็พลาดไม่ได้เลยลุยค่ะมาที่นี่วางแผนหรือยังคะว่าจะไปไหนบ้างเพราะว่าที่นี่เนี่ยเขาใหญ่มากคือต้องเลือกเอาดีกว่าว่าวันนี้มาแล้วจะทำอะไรค่ะจะได้แบบว่า manage ตัวเองถูกนะคะว่าจะไปทางไหนอย่างที่บอกค่ะว่า The Line of Beauty ของเรานะคะก็จะมี4อย่างดูแลตัวเองต้องให้แบบว่าครบองค์รวมนิดนึงงั้นเริ่มจากที่แรกก่อนเลยดีกว่าDiorอันนี้เป็นไอเทมใหม่ล่าสุดใช่ไหมคะใหม่ล่าสุดแล้วก็เป็น limited edition ด้วยค่ะแพ้อย่างหนึ่งค่ะคำว่า limited edition คือแบบมัน limited เหรอต้องซื้อสิเอาสิคะจะรอได้ยังไงพันว่าอย่างหนึ่งถ้าโชว์ความเป็นแบบ working woman อะไรอย่างเงี้ยค่ะ calm and cool อ่ะแล้วก็สีโทนที่อาจจะดูสุขุมหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะลิปเนี่ยอาจจะเป็นแบบน้ำตาลเป็นอมส้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งแพนว่าทุกวันนี้เนี่ยเราเน้นการแต่งหน้าที่ดูแบบน้อยแต่มากอะค่ะเน้นความเป็นธรรมชาติแต่ดูสวยแต่ก็ดูเป๊ะด้วยเหมือนกันจะบอกว่าที่นี่มีอีกแบบความพิเศษหนึ่งนะคะคุณแพนทางด้านนี้เลยครับตัวนี้จะเป็น Dior Prestige La Suite ที่นี่เป็นที่แรกเลยที่เดียวของไอคอนสยามนะครับที่จะมีบริการนวดแบบสปาอย่างเตียงนวดเนี่ยนะคะต้องบอกเลยว่าตัวนี้จะเป็นเตียงน้ำที่สามารถปรับอุณหภูมิอุ่นได้อุ่นกับเย็นได้ถ้าเป็นเตียงน้ำอุ่นนะครับนี่มันช่วยในการไหลเวียนของดวงจิตข้างๆมันเหมือนเราได้แช่อยู่ในน้ำอุ่นด้วยตายแล้วต้องการนวดเลยใช่ไหมครับเป็นคอลเลคชันใหม่เหรอคะเป็นตัวลิปสติกตัวใหม่ค่ะจะลื่นขึ้นใช่สกัดจากธรรมชาติค่ะในเรื่องของการบำรุงแล้วก็สีจะสดชัดแล้วก็ติดทนนานใครชอบความแบบฉ่ำๆนิดนึงอะค่ะคอลเลคชันนี้เขาก็จะเป็นแบบนั้นมีความเป็นสตินใช่ไหมคะทาง่ายเกลี่ยง่ายล้างง่ายค่ะเรื่องของสีหายห่วงอยากได้เฉดไหนมีทุกสีค่ะไปทำงานสีประมาณนี้ค่ะพอตอนกลางคืนจะไปเที่ยวแล้วใส่เข้าไปเลยความวาวจะเกิดขึ้นค่ะบลิงบลิงนิดนึง everyday look อะค่ะมันไปได้อยู่แล้วเข้าโซนนี้ตาก็จะแบบว่าเดี๋ยวกระโดดข้ามไปกินก่อนนิดนึงดีกว่าค่ะอันนี้ชอบมากมาที่ต้องเดินแบบเข้ามานะคะ อันนี้คือแบบสาวๆต้องว้าวอ่ะเพราะว่าใครชอบสไตล์แบบไหนตรงนี้เขาก็จะมีให้เลือกหมดอันนี้จะเหมือนแบบผลไม้นิดนึงก็จะดูแบบสบายๆสดชื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาดูแบบเชิญชวนให้เราต้องซื้อมากเลยอันนี้เป็นกลิ่นอะไรเนาะเป็น body mist ค่ะก็เป็นแบบฉีดตัวเหมือนกันอันนี้ก็จะดูแบบเย้ายวนนิดนึงดูมีเสน่ห์นิดนึงแล้วเขาก็จะมีแบบพวกเป็น body mist แล้วก็มีเป็นครีมบำรุงผิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะขวดนี้ค่ะแล้วก็เอาโคโคนัทเมื่อกี้นี้ชุดนอนด้วย2ชุดค่ะของเราต้องใช้ของเราต้องมีเมคอัพก็ต้องไปควบคู่กับการดูแลด้วยนะคะมาตามหาค่ะตัวบำรุงที่บอกว่าแบบโอ้โหเข้มข้นแล้วแบบดีมากคือตัวไหนอะคะแนะนำเลยค่ะเป็นผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ของเราเป็นผลิตภัณฑ์ที่กู้ผิวแบบเร่งด่วนเลยใช้คำว่ากู้ผิวแบบเร่งด่วนเพราะฉะนั้นผิวที่ผ่านการแต่งหน้าทั้งวันเจอ
มลภาวะเจอแดดคือมีความเหนื่อยล้าคือเรียกว่าบำรุงอย่างแบบลึกล้ำจริงๆ อันนี้คือหมายถึงคนผิวแห้งผิวมันก็ได้หมดเลยเหรอคะ ใช่ค่ะ อ๋อแล้วก็พิเศษมากเลยนะคะเพราะว่าในเดือนสิงหาคมนี่แหละค่ะเขาก็จะมีเวิร์กช็อปด้วยใครที่สนใจต้องรีบโทรจองเลยค่ะเพราะว่าจำนวนจำกัดมากๆเลยทีเดียวค่ะพาคุณแม่มาดีกว่าเต็มไม้เต็มมือแล้วก็มันจะเป็นแบบเริ่มเมื่อยเริ่มล้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าบางคนที่บางทีนั่งอยู่หน้าคอมพิวเตอร์นานแบบคือทำงานออฟฟิศอย่างเงี้ยค่ะปวดคอปวดไหล่ปวดหลังอะไรเงี้ยมันมากันหมดเลยถึงแล้วค่ะนี่นะคะก็จะเป็นสตูดิโอยืดกล้ามเนื้อนะคะสำหรับผ่อนคลายกล้ามเนื้อค่ะ อันนี้จะเป็นนวดลักษณะแบบไหนอะคะ จะเป็นการยืดกล้ามเนื้อ เป็นยืดกล้ามเนื้อโปรแกรมนี้จะเห ค่ะ มาะสำหรับพนักงานออฟฟิศที่มีอาการปวดเมื่อยคอบ่าไหล่ก็อันติเมตนะคะ ค่ะ ก็คือเหมาะสำหรับคนที่มีภาวะตึงทั้ง ค่ะ ตัวเลยต้องการที่จะยืดเป็นพิเศษทั้งตัว แล้วคิดว่าแพงควรจะเข้าแพ็กเกจไหนดีคะ ตอนนี้แพงคิดว่าตัวเองควรจะเป็น Ultimate Stretch เลยค่ะ โอ้โหวันนี้แบบจุใจเต็มไม้เต็มมือมากๆเลยค่ะเหมือนได้เป็นการแบบดูแลตัวเองครบทุกอย่างจริงๆค่ะก็ต้องที่นี่แหละค่ะไอคอนสยามนะคะ The Line of Beauty ค่ะเปล่งประกายความงามในตัวคุณนะคะรับบัตรกำนันรวมมูลค่า 4.7 ล้านบาทค่ะสำหรับสมาชิกวิสนะคะช็อปครบตามเงื่อนไขรับสยามกิฟต์ค่ะสูงสุดถึง 20% ค่ะเยอะมากช้าได้ยังไงเลยคะก็ต้องรีบมาจัดสินี่ 4-5 ถุงไม่พอแล้วค่ะจัดต่อนะคะไปแล้วค่ะ